ครับเข้ากันบ่ตักเจียวใส่เนาะนี่เด้อนี่ตักตัวละเนี่ยเลยลุยมาคุยเจ้าคุยเจ้าเอาละมื้อนี้เอาไว้สมีสักวันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย